สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาทายเสียงรถกันนะคะในหน่วยคมนาคมเด็กๆไปฟังกันนะคะว่าเสียงรถที่เราได้ยินนี่คือรถอะไรบ้างเด็กๆไปฟังพร้อมกับครูยุกันเลยนะคะไปฟังกันเลยข้อที่1นะครับผมเสียงที่จะได้ยินต่อไปนี้คือเสียงของรถอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับผมคำตอบก็คือข้อขอไข่นะครับเป็นเสียงของรถไฟข้อที่2เฉลยข้อที่2นะครับคำตอบคือข้อกอไก่เสียงของรถไถนาเดินตามข้อที่3หมดเวลานะครับคำตอบก็คือเสียงของรถแบ็คโฮข้อที่4นะครับหมดเวลานะครับผมคำตอบก็คือข้อกอไก่นะครับผมเป็นเสียงของรถมอเตอร์ไซค์ข้อที่5นะครับหมดเวลานะครับคำตอบก็คือข้อกอไก่เสียงของรถเกี่ยวข้าวข้อที่6หมดเวลานะครับคำตอบก็คือเสียงของรถฉุกเฉินข้อที่7เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้นะครับผมเป็นเสียงของรถบัสข้อที่8หมดเวลานะครับคำตอบก็คือขอไข่นะครับเสียงของรถถังข้อที่9เฉลยข้อที่9นะครับคำตอบก็คือข้อกอไก่เสียงของรถจักรยานข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่10หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อขอไข่เสียงเกวียนไปแล้วนะคะสำหรับ10ข้อเกมทายเสียงรถกันไปของเด็กๆนะคะก็ไม่รู้ว่าเด็กๆทุกคนจะตอบได้ไหมคะตอบได้ไหมคะอ่าตอบได้เก่งมากเลยค่ะสำหรับเกมนี้วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย